โอเค สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้านะจ๊ะ คือจริงๆ ฉันน่ะอัดไว้แล้ว เสร็จไปแล้วด้วย แต่เสียงมันไม่ติดนะ ตลกมากนั่งพูดอยู่คนเดียวนะ ไอคลิปนั้นก็สวยด้วย แต่ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นโอกาสได้ซ้อมพูดนะ เพราะคลิปนั้นก็พูดไปเรื่อยนะ ฉันก็เลยเขียนสคริปต์นะว่าฉันจะพูดอะไรบ้าง แล้วก็รู้สึกว่ามันก็มีขั้นมีตอนมากขึ้นนะ วันนี้นะคะท็อปิกของเราก็คือ face your fear นะคะ การที่เราเผชิญหน้ากับความกลัวของตัวเองนะของเน่เองแล้วมันเปลี่ยนชีวิตเน่ไปยังไงบ้างมันทำให้เน่กลายเป็นคนใหม่ยังไงบ้างนะความกลัวแรกของเรานะคือความกลัวไม่ยอมพูดความรู้สึกออกไปนะก่อนหน้านี้เป็นคนที่อึดอัดก็จะเก็บเอาไว้ไม่กล้าตั้งบอนดารี่ไม่กล้าเซโนไม่กล้าปฏิเสธนะเป็นคนแบบเอออะไรก็ได้คือเราไม่อยากให้เกิดคอน FLICT เราไม่อยากจะเผชิญหน้าเก็บมาตลอดนะแล้วผลลัพธ์มันก็คือเหนื่อยเองอึดอัดเองสุดท้ายคือไม่มีความสุขกับตัวเองเราก็รู้สึกตัวเล็กรู้สึกไม่มี power นะคะเน่อะก็เลยมักจะเปรียบ mind ของเรานะมันจะชอบ imagine จินตนาการถึง worst case scenario ว่าถ้าปฏิเสธไปเขาจะโกรธเราไหมเขาจะยังอยากทำงานกับเราต่อหรือเปล่าคือมันมีความกลัวอยู่เยอะมากซึ่งในที่สุดเราก็กล้าที่จะพูดออกมานะเพราะเราไม่มีความสุขและณวันหนึ่งที่พูดมันออกไปเนี่ยเฮ้ยมันไม่ได้แย่อย่างที่คิดเลยมันไม่ได้เป็นอย่างที่สมองเราจินตนาการว่ามันจะแย่แกซึ่งบางเรื่องอะมันก็มีความเป็นไปได้ที่ผลมันอาจจะออกมาไม่ดีบางความสัมพันธ์มันอาจจะจบลงไปอะไรอย่างเงี้ยแต่การที่เราพูดความจริงออกไปอะคือการที่เราทำให้ความสัมพันธ์ที่มันไม่บาลานซ์กันอยู่อะมันกลับมาบาลานซ์นึกออกไหมเน่ไม่เชื่อว่าการที่อีกคนนึงหรืออีกฝ่ายหนึ่งเขามีความสุขกับการที่เราจะต้องยอมทนทุกข์เนี่ยนี่ไม่เชื่อว่ามันคือความสัมพันธ์ที่ควรรักษาไว้นะฉันไม่เชื่อว่านั่นคือ healthy relationship ไม่ว่ามันจะเป็น partnership หรือว่ามันจะเป็น friendship หรือว่ามันจะเป็น romantic relationship ก็ตามนะเรามักจะคิดว่าเราอยากหลีกเลี่ยง conflict เราอยากหลีกเลี่ยงปัญหาเราอยากหลีกเลี่ยงไม่อยากเผชิญหน้านะไม่อยากเจอความเจ็บปวดของผลลัพธ์นั้นน่ะแต่สุดท้ายเราลืมคิดไปหรือเปล่าว่าเฮ้ยการที่เราเก็บความทุกข์ไว้กับตัวเราเองนี่แหละก็เป็นความเจ็บปวดอีกอย่างหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเผชิญหน้ากับมันซะแล้วเราจะรู้ว่ามันอาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดมันอาจจะให้ผลลัพธ์ที่ตรงกันข้ามมาก็ได้มันอาจจะปรับรูปแบบไดนามิกความสัมพันธ์อะไรให้มันดีขึ้นจริงๆแล้วมันก็ดีเฮลตี้กับจิตใจของเราในระยะยาวด้วยนะคะผมอันนี้เป็นสิ่งที่เน่เรียนรู้ได้มาและเน่ก็เขียนไว้ในหนังสือเน่ด้วยนะในหน้าที่84นะคะเน่เขียนไว้ว่า speak up what you fear to say might be the truth that sets you free อันนี้ก็คือมาจากประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะเราพูดออกไปแล้วแบบเฮ้ยมันโล่งอกเว้ยแกฉันไม่ต้องแบกอะไรพวกนี้ไว้แล้วอะแล้ว dynamic relationship มันก็เปลี่ยนและสิ่งที่ฉันได้คืนมาคืออะไรหรือป่ะฉันมี self respect ตัวเองมากขึ้นฉันเริ่มเคลียร์กับตัวเองฉันตั้ง boundary อย่างชัดเจนฉัน say no อย่างชัดเจนแล้วเราจะเริ่มมั่นใจมากขึ้นกับการแสดงความคิดเห็นของเราจากการที่เรา express emotion ออกไปเน่รู้สึกว่าความมั่นใจของเราอะมันเริ่มจากอะไรพวกนี้ล่ะคะเริ่มจากอะไรเล็กๆน้อยๆเริ่มกล้าที่จะปฏิเสธนะถ้าเราไม่โอเคเริ่มกล้าที่จะพูดความจริงของเราออกไปเพราะมันก็จะเหมือนเราค่อยๆสร้างบาเรียของเราให้มันขยายออกไปอะค่ะจากแต่ก่อนเราให้เขาเข้ามาอินเวดในพื้นที่เราอะแล้วเราก็จะรู้สึกอึดอัดเราจะรู้สึกไม่เซฟอะแต่ตอนนี้เฮ้ยฉันกล้าพูดออกไปแล้วนะฉันตั้งขอบเขตของฉันนะปุบปับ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 แล้วเราก็จะเริ่มเคลียร์กับตัวเองมากขึ้นว่าอะไรเข้ามาได้อะไรที่เราเอาอะไรที่เราไม่เอาบางคนส่วนใหญ่นะมันไม่ใช่ว่าเราไม่รู้นะว่าเราต้องการอะไรไม่ใช่ว่าเราไม่รู้ว่าเรารู้สึกยังไงนะสัญชาตญาณเรามันบอกอยู่แล้วนะเฮ้ยอันนี้เราไม่โอเคนะอะไรเงี้ยแต่เรามักจะอิกนอสายนั้นของเราเพราะฉะนั้นอย่าอิกนอมันนะคะฟังร่างกายของตัวเองว่าเฮ้ยมันรู้สึกยังไงและนั่นก็คือความกลัวที่หนึ่งนะแล้วก็ความกลัวที่สองของนี่นะคือฉันกลัวการพูดนะฉันกลัวการเต้นนะฉันกลัวการที่จะต้องมาทำ YouTube Public Speaking หรือว่าการที่จะต้องเป็นจุดสนใจหรือ being seen อะ
ที่จะต้องอยู่ในสปอตไลท์แล้วทุกคนโฟกัสมาเป็นหนึ่งเดียวอะนะฉันจะรู้สึกประหม่าฉันจะรู้สึกไม่เซฟนะคะอันนี้เป็นความกลัวที่ติดตัวมาตลอดเลยและสมองของฉันอะมันก็จะบอกฉันอยู่ตลอดแบบทำไม่ได้หรอกแกฉันไม่เก่งนะฉันไม่ใช่เมนแดนซ์นะมันจะคอยกรอกหูเราอยู่ตลอดอย่างนี้นะมันก็เลยทำให้เรายิ่งไม่กล้าที่จะออกมา express ตัวเองในด้านการพูดหรือว่าแม้จะทำ YouTube ก็ตามอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ยากสำหรับนี่นะแต่นี่อ่านหนังสือแล้วหนังสือหลายๆเล่มเลยนะหลายๆสำนักแม้แต่ดูหนังก็ตามเขาก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันนะว่าเฮ้ย face your fear overcome our fear นะเราจะเจอ true potential ของเราจะเจอตัวตนของเราที่แข็งแกร่งนะคะถ้าเราก้าวข้ามความกลัวของเราไปได้นะแล้วฉันก็มานั่งลิสต์ไว้ว่าฉันกลัวอะไรบ้างนะฉันรู้ว่าฉันกลัว speaking ฉันรู้ว่าฉันหลีกเลี่ยงการทำ YouTube การพูดการเต้นนะฉันก็เลยไปเรียนเต้นเพิ่มฉันก็เลยไปเรียน speaking เพิ่มและแกรู้ป่ะสิ่งที่เราได้กลับมาคืออะไรคุณครูทำให้ฉันได้ reflectแบ็กกลับมาที่ตัวเองอะเหมือนเขาเป็นกระจกอะเขาเห็นตัวเราแล้วเขาก็รีเฟกกลับมาจริงๆว่าเรามีทักษะการพูดนะเราพูดได้เราพูดเรียบเรียงเป็นสตอรี่ได้ต้นคืออะไรกลางคืออะไรจบคือยังไงหรือแม้กระทั่งเต้นเองก็ตามเราไปเรียนกับครูสอนเต้นครูก็บอกว่าเรามีทักษะนะเราเต้นได้เราต้องมั่นใจแค่นั้นเองแล้วฉันก็เลยแบบกลับมาแล้วก็แบบเฮ้ยจริงๆฉันก็ทำได้นี่ว่าจริงๆมันไม่ได้แย่อย่างที่คิดเลยนะแต่เราอะสมองเราเองนี่แหละที่มันแบบมองเราตัวเล็กอะสมองเรานี่นะมันจะไม่ยอมเชิดชูตัวเองอะแกมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะแต่พอเราได้ออกไปเจอคุณครูเราได้รีเฟกกับกระจกที่ดีอะแล้วก็จะได้เห็นตัวเราที่แท้จริงอะเฮ้ยว่าฉันเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างที่สมองฉันพูดแล้วเราก็จะได้ความมั่นใจกลับคืนมาค่ะและแกพอเรามั่นใจอะเรา overcome our fear เราได้อะ แกจะเห็นเลยว่ามันเปิด possibility อะไรเยอะมากๆในชีวิตนะมันเปิดโอกาสหลายๆทางประตูหลายๆบานมันเปิดมากขึ้นจากเมื่อก่อนที่เราอยู่จาก comfort zone นะเราก็จะเห็นโลกอยู่แค่เนี้ยทำไม่ได้อันนี้ทำไม่ได้พอเรา overcome our fear เราก็จะแบบเฮ้ยมันมีอีกทางหนึ่งให้ไปนี่หว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเนี้ยเน่จะถ่าย MV เอแมซึ่งก็จะเป็นเต้นนะแกคิดเหรอว่าฉันจะมาเต้นนะฉันพยายามไม่เต้นมาตลอดนะแต่ตอนนี้ฉันมั่นใจแล้วฉันเลยแบบฉันเต้นได้ฉันก็เลยจะได้ถ่าย MV ที่เต้นเว้ย YouTube เองก็ตามแต่คิดเหรอว่าฉันจะมาพูดอะไรอย่างนี้นะไม่เลยนะแต่ฉันก็รู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ที่ฉันสบายใจที่สุดนะที่ฉันจะได้มาเป็นตัวฉันเองแล้วก็ได้ฝึกพูดนะก็เนี่ยมันเปิดโอกาสอะไรหลายอย่างมันสร้างความเปลี่ยนแปลงมันสร้าง possibility อะไรใหม่ๆ new horizon new perspective new possibility และ3อย่างนี้มันคือโอกาสเกี่ยวกับชีวิตนะคะผมความกลัวเนี่ยมันเหมือนหมอกค่ะทุกคนมันอารมณ์เหมือนเวลาเราเดินอยู่บนเส้นทางนะแล้วเคยดู The Mist ไหมหนัง The Mist มันก็จะมีหมอกเต็มไปหมดมันจะไปเจออะไรมัน uncertainty นะคะผมแล้วมันก็จะทำให้เราติดอยู่แค่ตรงด่านตรงเนี้ยนะวิธีการเดียวของเราก็คืออะไรคะวิ่งเข้าไปนั่นแหละค่ะแล้วสิ่งที่เราค้นพบตอนที่เรามาอยู่อีกฟากหนึ่งของความกลัวแกจะเจอเวอร์ชั่นของตัวแกเองที่แกอยากจะเป็นมาตลอดอะฉันไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้นนะเว้ยที่ขี้กลัวที่ขี้อาย play safe ไม่มั่นใจในตัวเองพยายามหลีกเลี่ยงไม่เผชิญหน้าไม่พูดความรู้สึกเก็บฉันไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้นอีกแล้วอะพอฉัน overcome our fear ฉันอยู่อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำอะแล้วฉันแบบ เฮ้ยนี่คือตัวฉันเว้ยฉันมั่นใจฉันเป็นผู้หญิงที่มั่นใจมากฉันพูดเก่งนะฉันกล้าที่จะเอนเตอร์เทนคนดูในงานคอนเสิร์ตของฉันจากที่ฉันจะแบบฮ่าค่ะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีอีกแล้วนะฉันไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้นฉันแบบจูบลาบายบายเนเน่คนเก่าทิ้งนะแต่ตอนนี้ฉันเป็นเนเน่คนใหม่และเนี่ยก็เป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากการที่เรา overcome our fear ของเราซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นเลยนะถ้าเรายังยืนอยู่ที่อีกฟากนั้นของแม่น้ำนะที่เรายังกลัวยังไม่กล้ายังนู่นนี่นั่นนะพอเราบุกฝ่ามันมานะเฮ้ย this is my new life อะเฮ้ย this is the new version of myself เน่เลยอยากจะให้เพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะคะไปลองลิสต์กันมาดูว่าหมอกของคุณคืออะไรความกลัวของคุณคืออะไรลองไปทำดูนะคะค่อยๆเริ่มทีละนิดไม่ต้องไปคิดใหญ่เริ่มจากอะไรเล็กๆในพื้นที่ที่เรา
มั่นใจเล็กๆ ค่อยๆ ต่อยอดมันไปนะคะผมเพราะบางทีสิ่งที่ขวางเราไว้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ใครอื่นใดไม่ใช่เรื่องของโชคชะตานะคะแต่เป็นหมอกความกลัวของเราเองนี่แหละนะที่มันบังนะไม่ให้เราเห็นเส้นทางข้างหน้าที่มันบังไม่ให้เราเห็นตัวตนอีกเวอร์ชั่นหนึ่งของเราที่มันทั้งเท่กว่ามั่นใจมากกว่ารอเราอยู่อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำนะครับผมก็สุดท้ายแล้วนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะจ๊ะกับการที่ overcome your fear นะ See you at the other side of the ท่าน้ำนะจ๊ะบ๊ายบายโชคดีเย้ สวัสดีค่ะ